มาถึงถัดไปค่ะกับ Paper Shooter เครื่องยิงกระดาษนั่นเองสำหรับเครื่องยิงกระดาษหรือ Paper Shooter Machine มาตรฐาน USA เป็นระบบไฟฟ้าและ Paper Shooter สามารถปรับองศากระบอกยิงได้พร้อมกับการคอนโทรลเพียง1รีโมทสามารถควบคุมได้2เครื่องและยังสามารถยิงระยะไกลได้ถึง7เมตรใช้คู่กับกระบอกกระดาษเหมาะสำหรับงานอินดอร์หรือเอาท์ดอร์รวมไปถึงงานพิธีเปิดต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะพร้อมกับค่ะเรายังมีกระดาษฟอยล์คลับแบบให้เลือกและกระดาษใสลุ้ง32ก้อนยาว800เซนติเมตรและกระดาษฟอยล์สีแบบเหลี่ยมขนาด2คูณ5เซนติเมตรซึ่งเหมาะสำหรับงานทุกประเภทค่ะเรียกว่าต้องสะดุดตาอย่างแน่นอน